Whisper from the universe love you ทำไมเราทุกคนถึงควรยิ้มอยู่เสมอการยิ้มมีอะไรดีมาเริ่มกันเลยคำว่ายิ้มแย้มเนี่ยไม่ได้หมายถึงการฝืนยิ้มแต่คือการฝึกให้ทั้งใบหน้าและหัวใจของเราเริ่มต้นจากความอ่อนโยนไม่ใช่เริ่มจากแรงปะทะการยิ้มแบ่งออกเป็น2ประเภทคือการยิ้มด้วยใบหน้าและการยิ้มรับด้วยใจในฟิสิกส์ระบบไดนามิกมีคำว่า attractor ซึ่งคือรูปแบบหรือสภาวะที่ระบบมีแนวโน้มที่จะไหลกลับไปหาและวนอยู่ใกล้ๆเมื่อเวลาผ่านไปคล้ายกับร่องทางพลังงานที่ทำให้ระบบไหลกลับไปสู่รูปแบบเดิมที่สมดุลเหมือนลูกบอลที่กลิ้งลงสู่หลุมเพราะตรงนั้นเป็นจุดที่เสถียรกว่าใจคนก็มีหลุมแบบนี้เหมือนกันซึ่งก็คือที่รูปแบบอารมณ์ความคิดหรือพฤติกรรมของเรามักไหลกลับไปหาโดยอัตโนมัติเช่นถ้าเราบอกรักบ่อยๆเราก็จะตกหลุมรักได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกยิ้มบ่อยๆก็เปรียบเสมือนการขุดหลุมแห่งความอ่อนโยนให้ลึกขึ้นทำให้ใจกลับเข้าสู่ความอ่อนโยนได้ง่ายขึ้นการยิ้มยังเกี่ยวข้องกับการสั่นพ้องหรือ resonance ซึ่งก็คือภาวะที่ระบบหนึ่งได้รับแรงสั่นหรือแรงกระตุ้นจากอีกระบบหนึ่งในความถี่ที่สอดคล้องกับความถี่ธรรมชาติของมันทำให้ระบบนั้นสั่นแรงขึ้นหรือรับพลังงานได้มากขึ้นเช่นถ้าเสียงมีความถี่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของแก้วจะสั่นแรงมากจนแตกได้หรือเมื่อเราโรยทรายบนแผ่นโลหะแล้วส่งคลื่นความถี่เข้าไปแผ่นโลหะจะสั่นเป็นรูปแบบเฉพาะทำให้ทรายเรียงตัวตามลวดลายที่เกิดจากความถี่นั้นมนุษย์เองก็สั่นคลองกันผ่านสีหน้าน้ำเสียงสายตาและบรรยากาศที่แผ่ออกมาเพราะฉะนั้นการยิ้มจึงไม่ใช่แค่สีหน้าภายนอกแต่เป็นเหมือนการตั้งคลื่นพื้นฐานของตัวเองให้อ่อนโยนแล้วคลื่นนั้นก็ส่งผลต่อคนรอบข้างที่อ่อนตามการยิ้มจึงเป็นการสร้างสนามพฤติกรรมรอบตัวซึ่งในทางฟิสิกส์คำว่าสนามหมายถึงบริเวณที่วัตถุได้รับอิทธิพลจากแรงต่างๆเช่นสนามแรงโน้มถ่วงส่วนคนเราก็สร้างสนามผ่านท่าทีและสีหน้าการยิ้มแย้มก็เลยเหมือนกับการส่งสัญญาณให้คนรอบตัวรู้ว่าตรงนี้ปลอดภัยทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายและไว้วางใจเราได้มากขึ้นอีกระดับหนึ่งของการยิ้มก็คือการยิ้มรับเหตุการณ์ด้วยใจชีวิตไม่ได้มีแรงมากระทบกับเราแค่แรงเดียวแต่มีทั้งคำพูดของคนอื่นการงานการเงินครอบครัวและอารมณ์ของผู้คนรอบตัวถ้าจะเปรียบชีวิตเหมือนลูกตุ้มเวลามีแรงมากระทบแล้วเรารีบตอบโต้หรือเติมแรงประทะเข้าไปตุ้มก็จะยิ่งแกว่งแรงขึ้นเรื่อยๆใจคนก็เหมือนกันถ้าเราเหวี่ยงกลับทันทีจากความโกรธจากเรื่องเล็กอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้แต่ถ้าเรายิ้มรับด้วยใจแล้วไม่รีบเติมแรงประทะเข้าไปการยิ้มนั้นจะเหมือนกับแรงหน่วงทางฟิสิกส์แรงหน่วงก็คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่และทำให้การสั่นค่อยๆลดลงเช่นแรงต้านอากาศหรือแรงเสียดทานที่ทำให้ลูกตุ้มแกว่งเบาลงทีละน้อยจนในที่สุดกลับเข้าสู่ความสงบเพราะฉะนั้นการยิ้มรับด้วยใจไม่ได้แปลว่ายอมทุกอย่างแต่คือการไม่ปล่อยให้อารมณ์เหวี่ยงเราไปทันทีเราหยุดก่อนรับรู้ก่อนแล้วค่อยเลือกตอบสนองจากความสงบและชัดเจนซึ่งชีวิตจริงซับซ้อนกว่านั้นมากยกตัวอย่างเหมือนลูกตุ้ม2ชั้นถ้าเราเปลี่ยนองศาก็เริ่มต้นแกว่งไปเพียงเล็กน้อยผลลัพธ์ก็ออกมาแตกต่างกันมากแล้วเพราะลูกตุ้ม2ชั้นเป็นระบบที่ซับซ้อนซึ่งไวต่อเงื่อนไขตั้งต้นมากเพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆอย่างเช่นรอยยิ้ม1ครั้งหรือการยิ้มรับเหตุการณ์ด้วยใจ1ครั้งอาจเป็นเงื่อนไขตั้งต้นเล็กๆที่เปลี่ยนจังหวะของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจของเราจนค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของทั้งเหตุการณ์และชีวิตได้ซึ่งทิศทางที่ว่านี้คือการเปลี่ยนจากการต่อต้านไปสู่ทิศทางของการไหลการปรับตัวและการเลือกตอบสนองอย่างมีสติการยิ้มแย้มอยู่เสมอจึงเปรียบเสมือนเราเริ่มเปิดเขื่อนให้พลังงานและการไหลเวียนเกิดขึ้นน้ำที่เคยอัดแน่นและตึงก็จะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยนการยิ้มเลยไม่ใช่แค่สีหน้าแต่คือการเปิดใจให้ชีวิตไหลได้ดีขึ้นจากการประทะเป็นการเข้าใจการจับถูกเหตุการณ์ลากไปจากการถูกเหตุการณ์ลากไปกลับมาเป็นผู้กำหนดจังหวะของตัวเองและจากแข็งเป็นอ่อนดังคัมภีร์เต้าเต๋อจริงบทที่78ได้กล่าวว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดอ่อนละมุนเท่าน้ำทำลายสิ่งที่แข็งไม่มีสิ่งใดเหนือกว่าน้ำดังนั้นไม่มีสิ่งใดทดแทนได้อ่อนพิชิตแข็งได้นุ่มพิชิตแกร่งได้และบทที่76มีชีวิตร่างกายจะอ่อนนุ่มสิ้นชีวิตจะแข็งทื่อต้นไม้มีชีวิตจะอ่อนละมุนหลังจากตายแล้วจะเฉาแห้งดังนั้นสิ่งที่แข็งคือไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตอ่อนละมุนอย่าลืมยิ้มกันนะยิ้มแล้วได้ผลยังไงอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกวิสเปโรด้วยจากเมื่อกี้ที่วิสเปโรยิ้มแล้วเจอผักติดฟันเราได้บทเรียนสำคัญอย่างหนึ่งว่ายิ่งเรายิ้มบ่อยเท่าไหร่เราก็ยิ่งสังเกตเห็นผักที่ติดอยู่ที่ฟันได้เร็วขึ้นเพราะถ้าเราไม่ยิ้มเลยผักอาจติดอยู่อย่างสงบสุขทั้งวันโดยที่เรายังเดินมั่นใจต่อไปแต่พอเรายิ้มให้คนอื่นโลกก็เริ่มทำหน้าที่เป็นกระจกบางคนยิ้มกลับบางคนหัวเราะและบางคนอาจเมตตากระซิบว่า
มามิผักติดฟันนั่นแหละคนอื่นจึงช่วยสะท้อนสิ่งที่เรามองไม่เห็นในตัวเองเช่นเดียวกันยิ่งเรายิ้มรับด้วยใจบ่อยเท่าไหร่เราก็ยิ่งมองเห็นสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจได้ชัดขึ้นเพราะการยิ้มรับด้วยใจคือการยิ้มรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยนไม่รีบต่อต้านและเข้าใจว่าทุกเหตุการณ์ล้วนมีสองด้านแล้วแต่ว่าเราจะตีความอย่างไรเมื่อใจไม่ปะทะเราจึงหยุดปฏิกิริยาอัตโนมัติตึงเครียดน้อยลงสงบขึ้นผ่อนคลายเปิดรับและสังเกตตัวเองได้ชัดขึ้นเราจึงเริ่มเห็นอารมณ์ความกลัวความโลภโกรธหลงหรือความยึดติดที่โผล่ขึ้นมาในใจได้ง่ายขึ้นดังคัมภีร์เต้าเติดจริงบทที่58กล่าวไว้ว่าภัยเอ๋ยในนั้นมีโชคให้พึ่งพาโชคเอ๋ยในนั้นมีภัยแฝงเร้นอยู่ด้วยมีใครรู้ผลในบั้นปลายเพราะทั้งสองไร้ซึ่งความแน่นอนธรรมะพลิกกลับเป็นอธรรมความดีกลายเป็นความชั่วทุกเหตุการณ์มีสองด้านเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราจะพบด้านไหนก่อนถ้าเจอด้านแย่ก่อนก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีด้านดีเพียงแต่เราต้องค้นต่อให้เจอหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดและมองแบบทวนวิถีเช่นเมื่อเจอปัญหาในชีวิตแทนที่จะมองว่าเป็นเคราะห์ร้ายลองมองว่าทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตกำลังปลุกสติปัญญาของเราให้ตื่นอุปสรรคคือบททดสอบเพื่อยกระดับจิตวิญญาณเหมือนการผ่านด่านในเกมเพื่ออัพเลเวลเพราะฉะนั้นแทนที่จะเสียเวลาไปกับการพร่ำบ่นตัดพ้อหรือวิตกกังวลมีสู้กล่าวขอบคุณจักรวาลที่ส่งด่านทดสอบมาให้เราอัปเกรดตัวเองแล้วค่อยคิดหาวิธีจัดการกับมันด้วยใจที่สงบและกระตือรือร้นเพราะชีวิตมีเสียงสะท้อนและความคิดมีพลังส่งสิ่งใดออกไปย่อมได้สิ่งนั้นกลับมาเมื่อจิตส่งออกแต่ความคิดที่เป็นกุศลกุศลกรรมก็ย่อมหวนกลับมาจงถ่ายทอดความรักออกไปแม้ในขณะที่กำลังอยู่ในความยากลำบากเพราะความรักจะนำความน่าทึ่งมหัศจรรย์กลับมาให้ชีวิตมีปาฏิหาริย์อยู่จริงแต่ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากการร้องขอหากเกิดจากการทำทุกปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดแล้วสิ่งนั้นจะมาถึงเองโดยธรรมชาติเต้าเติบจริงบทที่53ทางสายใหญ่แม้จะราบเรียบแต่ยังมีคนชอบเดินทางผิดคนนั้นคือวิสเปโรเองวิสเปโรผิดไปแล้วการยอมรับผิดทำให้เราสามารถแก้ไขข้อบกพร่องได้เต้าเต๋อจริงบทที่43สิ่งที่อ่อนนุ่มที่สุดในโลกย่อมสยบสิ่งที่แข็งที่สุดได้ราบคาบสิ่งไร้รูปย่อมผ่านทะลุสิ่งที่ไร้ช่องว่างถึงแม้ใจคุณจะไม่เหลือที่ว่างให้ใครแล้วแต่วิสเปโรทะลุผ่านเข้าไปในใจได้นะวิสเปโร